เราจะพูดกับเจ้าของร้านเสมอว่าเราไม่ได้มารีวิวแต่ว่าเราอยากมาถ่ายทอดสิ่งที่เรามองเห็นในการทำร้านอาหาร1 ร้านที่ความคิดแบรนด์ครัวการใช้วัตถุดิบเราก็คิดว่าคนคนนั้นน่ะท้ายที่สุดสำคัญพอที่เราจะบอกว่าเขาเป็นคนขับเคลื่อนรสชาติให้ท้องถิ่นนั้นแล้วด้วยความที่เรามีอาชีพแบบนี้ด้วยเราก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเราก็อายุเราก็เยอะแล้วนะแต่ว่าถ้าเทียบกับปรมาจารย์พวกนี้เราก็ยังเรียกว่าต้องการเรียนรู้อีกมากมายซึ่งเวลาเรามาเจอบางทีเจอความคิดวิธีการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันก็ทำให้เราได้ตรรกะกลับไปเพื่อทำตัวเองให้เป็นคนทำร้านอาหารที่มีคุณภาพกว่าเดิมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่รีวิวคิดว่าเป็นการอ่านหนังสือมากกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยว EP นี้เราจะลองมาคุย2 ฝั่งมันจะมีฝั่งสมุทรสาครใช่ฝั่งสมุทรสาครฝั่งสมุทรสงครามนะครับแล้วก็ฝั่งสมุทรสงครามสมุทรสาครคือมหาชัยมีร้านอะไรบ้างเอาเบอร์ 1ก่อนเลยไหมอันเนี้ยที่พูดแล้วพูดอีกว่าเป็นความภูมิใจของแจ๊ด้วย ที่สมุทรสาครมีลุงทวีร้านคองครุอาหารป่าแกงส้มต้องมานะแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองนะฮะชิมจากหม้อเลยชอบแกงส้มรสจัดจ้านชอบอะไรรู้ไหมคลักชอบที่แกต้องชิมก่อนทุกหม้อเปรี้ยวเค็มกินดิพอดีไหมพอดีนะสุกได้นะมันแบบครบรสหวานแล้วมันต้องข้นอย่างนี้แหละเยี่ยมเราบอกผ่านแล้วนะอุ้ยลุงอร่อยมากเลยผ่านแกนี่ไปบ้างบอกขอช้อนหน่อยแกชิมเราต้องชิมก่อนไม่ไว้ใจชิมไม่ไว้ใจเราอีกชิมก่อนโอเคต้องเติมไหมเปรี้ยวแล้วแกบอกว่าขอเติมต้มมะขามหน่อยยังไม่ได้นิดนึงเขาบอกยังไม่ถึงเขาบอกถ้าได้อีกนิดนึงมันจะพอดีแสดงว่ามันมีการบาลานซ์ระหว่างมะขามน้ำปลาน้ำตาลผงชูรสคือมันมีการบาลานซ์ข้าวผัดปู ข้าวผัดอร่อยข้าวผัดปูถือว่าเป็น1 เทพเลยนะแต่ถ้าอร่อยกว่านั้นใครที่มาร้านแกนะถ้าไม่ติดขัดว่ากลัวแพงหรืออะไรนะคือเรากินได้น้อยเราอยากกินน้อยแต่แบบใช่เลยอย่างเงี้ยเราก็ไปขอแกว่าขอซื้อปูเพิ่มใส่เข้าไปอีกเท่านึงได้ไหมคือถ้ามาร้านแกแล้วมา2 คนอยากให้สั่ง3 อย่างแล้วกินไม่หมดเอากลับบ้านอยากให้สั่งแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดอง1แล้วอยากให้สั่งข้าวผัดปูเพิ่มปูแล้วอยากให้สั่งหมูป่าผัดเผ็ด3 อย่างนี้พอก่อน
แต่ถ้ามามากกว่านั้นเชิญเลย อร่อยทุกเมนู รู้สึกว่าชอบอะไรในตัวแกอีก จริงๆแล้วอะถ้าเป็นแค่ผู้บริโภคอะการมองเห็นอาหารและรสชาติอาหารเป็นเรื่องหนึ่ง อืม ที่แบบถูกใจ ต้องอร่อยก่อน ใช่ความอร่อย แต่มากไปกว่านั้นน่ะพอได้เห็นวิธีการทำอาหารของแก ยิ่งเข้าใจในอีกมิติหนึ่งว่าเป็นคนทำอาหารมีความใส่ใจ จริงใจ อ่า ไม่ปล่อยผ่าน ทุกขั้นตอนระมัดระวังเรื่องความสะอาด เรื่องร ดู ส การสับ ชาติ การสับกระเทียมแก สับพริกแก เอากระเทียมไว้ตรงนี้ เอาผ้าเช็ดไว้ตรงนี้ ในฐานะที่เป็นคนอยู่ในครัวเนี่ย อืม ครัวแกสะอาดเรียบร้อยมาก ทุกอย่างวางไว้เป็นระเบียบนะครับ แล้วก็ไม่มีเลอะเลยทำเสร็จปุ๊บเลอะเช็ดเดี๋ยวนั้น แกบอกว่าเวลาทำอาหารต้องมีสมาธิ เพราะฉะนั้นแบบเหมือน แกบอกว่าต้องใส่ใจ แก ด้วยแหละ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่แก ลอง ทำ ดูดิ มี2-3 เรื่องนะ ที่รู้สึกว่าแกเป็นคนคนนั้นน่ะที่ตากกระทะแกไอ้2กระทะนั้นน่ะชอบมาก เพราะรู้สึกว่านี่แหละ คนที่รักการทำกับข้าวเนี่ยต้องดูแลกระทะตัวเอง แล้วก็2คือเราชอบไห ไหน้ำปลา ปลา โอ้ แล้วพูดจริง นั่นเด็ด นะ ขาด เหมือนแกให้ความรู้เราค่อนข้างมาก ใช่ แล้วแกเปิดใจ โดยที่ปกติอะแกน่าจะไม่พูดกับใคร แล้วไหน้ำปลาของแกเนี่ยเข้าใจเองนะ ถามแกว่าแกมีความกังวลใจอะไร แกบอกไหน้ำปลาเนี่ยเป็นไหสุดท้ายแตกไม่ได้ อืม แล้วไหน้ำปลาของแกเนี่ยเข้าใจว่ามันมีรอยแตกมันเลยทำให้เกลือขึ้นเยอะนะ น้ำปลาต้องใส่ไหนี้เอาไว้100 ปีมันขึ้นเกลือละ หาซื้อไอ้หายที่มันไม่แตกไม่มีอะ อ๋อ ไอ้นี่มันแตกแล้วไม่มี ไม่ ให้ มี เขาไป แล้ว ซื้อที่ราชบุรีก็ไม่มี เดี๋ยวหนูถ่ายไว้นะ เดี๋ยวจะไปหามาให้คือ เนี่ยมันต้องให้ช้อนลงไปได้ อ๋อให้ตะบวยลง เออ ตะบวยเบอร์อะไรคะ เบอร์ อันนี้น่าจะจังหวัดอะไรคะ 16 สมุทรปราการอ่ะ สมุทรปราการเดี๋ยวหาให้ ไหต้องปากกว้างพอที่ กระบวยเบอร์ 16 เบอร์ 16 จะตักและคำนวณ แล้วดูเวลาแก ได้พอ ตั ดี ก ใช่ เวลาแกตักสมมตินี่เป็น ต้องเข้าก ระบ ได้ วย แต่ นะแก ก็ ทำอย่างนี้นะ เข้าอือฮึ เป๊ะเอาแค่นี้ไม่มีการหยอดเข้าหยอดออก ไม่มีครั้งเดียวจบ แล้วแกก็ทำอย่างนั้นในคำพูดของแกนะเวลาแกตักอะแกจะปุ๊บ เป๊ะ พอดี พอดีทุกครั้ง ทุกครั้ง เหมือนทุกอย่างเนี่ยตวง แต่น้ำปลาเนี่ยมันเป็นไฮไลท์ อือฮึ ตวงเหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้ช้อนตวงใช้ทัพพีตวง วัดตามความ แล้วไม่ได้ รู้สึ เท ก แบบนี้นะไม่ได้ กระบวยเบอร์ 16 ตัวนี้มัน ใช่ มันไม่ได้ง่ายเลย สั นะ ง ค เก รั ตว่าเวลาคนเก่งๆ เขาจะไม่ต้องฟึ่นอย่างนี้ไม่มี เขาจะช้าแต่ว่าชัวร์ ชาและชัวร์ ถามแกว่าใครแกจะถ่ายสูตรให้ใครต่อ เพราะว่าแลเหมือนกับว่าลูกๆแกก็มีชื่อเสียงนะเป็นทนายเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ชอบทำร้านอาหารทุกคน ก็เลยถามแกว่าคุณลุงถ้าแบบวันหนึ่งอ่ะคุณลุงแบบเหมือนมีโอกาสอ่ะสอนพวกเราด้วยได้ไหม แกบอกจะไปยากอะไร อาหารเนี่ยมันทำง่ายๆ มันยากอยู่อย่างเดียวคือคุมน้ำปลาให้พอดี ถ้าเรากะความเค็มถูกแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่ขึ้นอยู่ที่เรากะความเค็มถูกหรือไม่ถูกนะ แล้วกะพริกก็ต้องถูกกะน้ำตาลก็ต้องถูกทำไมถึงพูดแต่กะเค็ม ก็น้ำตาลนี่ก็มีช้อนตัก อืม ชูรสก็มีช้อนตัก ทุกอย่างไอ้พวกนี้มันมีช้อน มัน ตัก ตวงได้หมด แล้ว ทำไมน้ำปลาตวงไม่ได้ น้ำปลานี่บางคนของบางครั้งมันไม่แน่นอน มันไม่แน่นอน บางทีมันเยอะมันน้อย อืม และน้ำปลานี่ก็อาศัยว่าเดี๋ยวมันเค็มไปอีก มันเป็นน้ำเกลือ ไม่ใช่น้ำปลาแท้ อ่า สมัยก่อนมันเป็นน้ำปลาแท้ ลุงบอกทำอาหารไม่ยาก ง่ายนิดเดียวไง ง่ายนิดเดียว ทีนี้คนเข้าใจหรือไม่เข้าใจแค่นั้นเองถ้าไม่เข้าใจก็ กินไม่ได้เนี่ยทำก็กินได้นะ เราทำแล้วเราชิมแล้ว
คนไม่เอาใจใส่ อร่อยไหมเบส นี่ โอ้โห โอ้โห จากลุงทวีไปถึงร้านประทัด นี่คนละจังหวัดนะ คนละจังหวัด เรามาร้านอะไรนะ ร้านประทัด ลูกสาวเขาชื่อน้องฝ้าย พ่อชื่อลุงมานะ ลุงมานะเขาบอกว่าเขาเป็นไต่กงเนาะเขาเป็นเจ้าของเรือแล้วก็เป็นไต่กงด้วย ในบุ๊กเนี้ยมันจะมีหน้าหนึ่งที่เขียนเกี่ยวกับเท่าแก่ร้านประทัดนะเนี่ยร้านห้องตรงเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะ เขียนเครื่องหมายตาไว้ด้วยนะว่าแฮปปี้ไอ คือจริงๆแล้วจะบอกว่าคุณพ่อร้านประทัดเนี่ยจริงๆน่าจะป่วย แล้วก็ได้ส่งไม้ต่อให้ลูกๆหมดแล้ว ดูแล แล้วไม่ดูแล้ว แต่เหมือนกับว่าด้วยความที่คุณพ่อเขาป่วยมากอะเราจึงมีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มีวันที่สดใสบ่อย เพราะฉะนั้นตอนที่คุยเรื่องความหลังเนี่ยแกดูแล้วแกแบบมีความสุขนะ แฮปปี้มาก เคยเห็นไหมคือคนที่เล่าเรื่องในอดีตแล้วมีความสุขอะ ประมงเนี่ย50 ปีได้ทำเป็นเจ้าของเรือเลย อยากถามว่าตอนที่ทำร้านอาหารเนี่ยเราตกหลุมรักอะไรที่สุด มัน ความสุขคืออะไร มันคือมันได้แสดงออกว่าเรามีความรู้ทางไงแล้วว่าคนที่เขายอมรับ เราก็มีความรู้สึก ภูมิใจไหม ภูมิใจแล้วก็เพลิดเพลินในการท แล้วเราก็ได้หนึ่งจะเอาสองได้คืบจะเอาสองเราก็ถามแกว่าแบบสามารถแบบตอนนี้คือรู้ว่าเขาแบบไม่มีแรงรบกวนช่วยผัดกับข้าวให้เราจานหนึ่งได้ไหมเราจะเลือกผัดจานไหนให้พ่อผัดเลย เขาผัดไหวไหมอ่ะ แค่จานเดียวได้ไหม ำและจับตามาให้จามนี่ นี่เดี๋ยวลุงจะลงกระทะเองครับ อ๋อเหรอ มีการลงมีเอาเลยนะแกเลือกปลากระพงผัดฉ่า ผัดชารสชาติที่ถูกต้องมันต้องคือมีเค็มอะนำนิดๆแต่ไม่ใช่เค็มปีนะแล้วความหวานนี่จะแทบจะไม่มีเลยอะ ไม่ค่อย ใช่ แต่ลุงใส่น้ำตาลนิดๆไหมปลาแรมไหม นิดอันนี้ไอ้ตัวนี้นะน้ำตาลเนี่ย มันก็เหมือนตัวองค์ประกอบอะองค์ประกอบของระหว่างการปรุงอาหาร ถ้าเราไม่ใส่เลยมันก็เขาก็จะกระด้างนิดๆแต่ใส่มากก็จะหวาน ปริมาณน้ำตาลกับน้ำปลาเนี่ยมันต้องบาลานซ์กัน แต่คาแรคเตอร์แกตอนที่ผัดเขาจะคอนโทรลทุกอย่างได้ แล้วก็มันไม่มีแบบสะบัดคือเรียกว่าคนขี้โมโหเนี่ยเก่งยากนะ อันนี้มันเหมือนคนที่คุม สถานการณ์ ได้หมดอะแล้วเขาจะหยิบขิงเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเขาหยิบแค่นี้ แล้วเขาเป๊ะอะแล้วมือเขานิ่งๆแล้วเขาหยิบฝาเนี่ยเขาจะช่างใจหยิบเสร็จแล้วเขาก็จะปิดไปหรือเขานับอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาขึ้น ผัดฉ่าของแกไม่ใช่ผัดฉ่าในตลาด จริง ผัดฉ่าของแก เป็นผัดชาบนเรือ ใส่ขิง ใส่ขิงแทนกระชาย ฮะ ใช่ แล้วก็ใส่ผักชีล้อม ผัดฉ่านี่มันผัดฉ่าทะเล ผัดฉ่ามาจากเรือ สมัยก่อนนี่เราลงเรือนะ มันก็จะมีพวกไอ้พริกแห้งพริกสดลงเรือไปกระเทียม แล้วต้นหอมขิงสดอะไรพวกเนี้ยปนแล้วก็เราเวลาไปทำกินกะเพราโหระพาเนี่ยเราอะไรหมดเราก็ที่เหลือเราก็มาทำตัวนี้เหลือแล้วก็มาทำผัดฉ่า แล้วแปลกไหมแกเป็นคนผัดน้ำแต่ทำให้น้ำแห้งอย่างกับผัดน้ำมัน แล้วพอเรากินจานอื่น มันน่าจะไม่เหมือนกันเพราะแกเป๊ะแล้วอันนี้คือรสมือจริงๆนะมันเหมือนสูตรฝังอยู่ในมืออะ ใช่ แล้วแกแบบ
ไม่ต้องคำนวณอ่ะ ไม่ต้อง แกรู้ว่าเอาแค่นี้ มองก็รู้ตักเท่าไหร่เท่านั้น ไม่เติมด้วยนะแล้วไม่ชิมด้วย คิดได้ว่าอันนี้น่าจะประดิษฐ์ขึ้นมาเอง เพราะว่าไม่เคยเห็นใคร ใน ผัด เรื ชา อ แบบนี้ โยนแล้วออกแบบรสชาติจากการโยนลงไปอ่ะ อ่า มันพอดี สิ่งที่มันมีเหลือ อืม ณโมเมนต์นั้น มากไปกว่านั้นเนี่ยทุกคนในบ้านยืนดูอยู่รอบๆอ่ะ มันไม่ ล้ว ใช่ บอก แค่เราตื่นเต้นนะ บอกเราว่าพี่รู้ไหมพวกพี่ๆอะโชคดีมากเลย พ่อไม่จับกระทะไม่ 3 ปี ทำครัวมา 3 ปีแล้วอืม ลูกคนไหนไม่ได้กินมาปีนึงมากินได้เลยนะ อร่อยมากเลย คือจานนั้นน่ะแม้แต่ลูกๆก็ไม่ได้กิน ใช่เพราะมันไม่พอ เราคนละชิ้นก็หมดแล้ว เราขอกินก่อนแล้วกัน อาหารบางคำอ่ะมันสามารถสร้างแรงบันดาลใจในการดำรงชีวิตในการทำงานอาชีพหนึ่งอ่ะได้เลย แล้วเนี่ยเป็นตัวอย่างนะของการที่เราจะเรียกคนสักคนว่าเป็นรีเจนต์ของเรา หรือเราจะเลสเปคเขาอ่ะมันไม่ใช่แค่รสชาติอาหารไงไม่รู้เข้าใจป่ะบางทีมันท่วงท่าบางทีมันอะไรบางอย่างบอกไม่ถูก ต้มยำปลาทู ต้มยำปลาทู ปลาทู ใช่ น้องฝ้ายทำให้ทาน ที่เนี้ยก็คืออร่อยก็ปลาทูต้มย ใช่ ำปลาทูต้มมะนาว อร่อยมากเลย อร่อย มะ มาน าก วที่จะกินแล้วจะแบบจะสะดุ้งจะสะดุ้งคำแรกอะ ความพิเศษของต้มยำปลาทูเรา หนึ่งปลาเนี่ยเราจะคัดทุกวันถ้าวันไหนเจอปลาที่ว่าเนื้อแข็งหรือไม่มัน เราพยายามที่จะแคนเซิล ฝ้ายก็เป็นหนึ่งในลูกคนหนึ่งที่พ่อเขี่ยวเข็น ให้ทำจนทำเก่ง คือฝ้ายเขาทำอาชีพธนาคา ทำแบ รง ค์มาก่อน แล้วพ่อเขาคงเรียกกลับ เพราะว่ามันจะต้องมีเจนอื่นมาต่อ แล้วฝ้ายเขาบอกว่าเขาก็พูดเหมือนแม่เขานะเขาพูดว่าน้องชายเขาเนี่ยพ่อก็สอน แต่น้องชายเนี่ยไปทางพรสวรรค์ มีพรสวรรค์ แต่เขาบอกเขาเนี่ยไม่มีพรสวรรค์เลยอ่ะ ฝ้ายเนี่ยก็โอ้โหสอนก็เป็นปีอะประมาณ 2 ปี จริงเหรอ ปี2 ปีทำไปเอ็ดไปว่าไปจนแขกที่มา เหรอ มึงจะไปอะไรกับลูกมาก อันนี้ยังรู้อยู่ เรื่องทำอาหารเนี่ยมันก็เกี่ยวกับพรสวรรค์ด้วยมันเกี่ยวกับพรสวรรค์คนเรา ที่ต้มตำใหม่จะไม่มีแบบมาปั่นแล้ววาง อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เวลาเราไปตามภูมิภาคต่างๆ ไปตามตลาดไปตามร้านดีๆนะ สิ่งที่เราคิดเวลาเจอคนเก่งแบบเนี้ยเราจะมักจะคิดเสมอเลยว่าโหพวกลุงกับป้านี่อายุเยอะนะ ใครต่อเนี่ย เราก็รู้สึกว่าหูมันอร่อยขนาดนี้ แล้วมันจะหายไปเลยไหมเนี่ย ประมาณนั้นอ่ะ แต่เราก็ดีใจทุกครั้งนะที่เราเห็นคนเจน ทายาท ใช่ ที่รับได้รับ มี ไปแล้ว ทายา อะ ทเราก็ทำ บ้าน ต่อ บ้านฝ้าย รัก นี่ก็เป็นอีกบ้านหนึ่ง ใช่ ที่รับร้านอาหารได้ เหมือนแบบรักในสิ่งที่ครอบครัวทำแล้วก็ เพียงแต่ ยินดีที่จะ เพียง ทำ แต่ อันนี้พูดได้ไหมไม่รู้นะ เพียงแต่เราคิดว่าถ้าอยากให้ความฝันของคุณลุงมานะ ที่เป็นเจ้าของร้านประทัดอะไปได้ถึงฝันที่แก เราก็ไม่รู้ว่าแกคิดว่ามันเป็นฝันหรือเป็นคุณภาพของแก จริง ๆ แล้วถ้าฝ้ายกับน้องชายอะ ทำ ลงมาทำ เองลงมาทำเอง อาจจะทำให้สปิริชวลของรสชาติของคุณลุงอะจะอยู่ คุณลุงดีใจไหมที่มีรุ่นถัดไปทำกิจการของเราต่อ ก็ดีใจนะ เ
ไอ้ตัวนี้เรา ก็บางสูตรไว้เนี่ยลูกสาวพูดมันแปลว่าอะไรลูก ก็คือแบบว่าเก็บไว้ให้เด็กให้พวกเขาไว้หากิน เป็นความรู้ใช่ไหม ใช่ เป็นความลับองค์กร ก็ต้องมีนิดหน่อยนะ เรามารอบเนี้ยเนี่ยหนึ่งอย่างที่เรารู้เลย คนที่ทำร้านอาหาร ทุกร้านที่เราไปถาม เขาต้องมีแบ็กกราวด์มาจากเป็นใต้ของเรือ หรือไม่ก็เป็นเจ้าของเรือมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ลุงหากินตั้งหน้าดินใต้น้ำที่บนหากินมาหมดแล้วหอยแมงผู้อะไรพวกนี้รู้นิสัยของปลาไต่ทุกวันนี้อยู่ตามบนเรือเขาไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยปลาเนี่ยอยู่ในน้ำมันอยู่บนไหนหมึกสายหมึกกระดองเห็นหมด แล้วบางทีเราไปนั่งในน้ำในสายนั่งดูพฤติกรรมของมัน เราทำมันมาเยอะ เขารู้จักวัตถุดิบดี สามารถบอกได้ว่าอันนี้สดแค่ไหน แล้วสั่งแม่ครัวตลอดเลยว่าเฮ้ยดูให้ดีนะ ไม่ดีอย่าทำนะแล้วก็ไม่ดีก็อย่าออกอย่างต้มปลาทูท้องแก่ไม่ดีอย่าออก ชาวอ้อน จ เนี่ย ริงๆเนี่ยเรามาหนแรก มาตอนท ท ำร้านอีกา ทำอีกานะครับแล้วปรากฏว่าพี่แอมไปพาไปทานแล้วก็สั่งเมนูหนึ่งคือ ตับปลาทูผัดขิง แล้วดูตับเขาเนี่ยโอ้โหดูที่เนี่ยสวยมากก็เอามาล้างมาผัดอีกที โอ้โห ตับปลาทู อันนี้เด่นกว่าอย่างอื่นเลย ตับปลาทูไม่เกิดมาไม่เคยกิน แล้วมันคงคาวที่คิดว่าเขาก็ใส่ขิง ใส่ขิงไปดับ แล้วผัดอร่อยเชียวนะ มันจะออกมันๆแล้วก็มีรสชาติของขิง ความกรึบนิดนึง กรึบ เบา กลิ่นตับ แล้วก็เคี้ยว ขิ ขิง ง อ่า อ่าฮะ เคี้ยวพริก ๆนะครับ มันไม่ออกหวาน เค็ม นะ ๆ มันออก ไห เค็ม เค็มๆหวานๆเราก็ชอบ แบบนี้ร้อนแบบนี้อันนี้มานะ มันอยู่ที่คนทอดด้วยด้านหลังนี่วางท่านนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะร่อนเพราะหางมันบางใช่ไหมเดี๋ยวร่อนเดี๋ยวเขาจะลอยค่อยๆลอยมาเรื่อยๆลอยเรื่อยๆแล้วซีกเนี่ยมันบางใช่ไหมเดี๋ยวพอเรากลับแป๊บเดียวสุกแล้วเนี่ยมันไม่ง่ายไอ้ปลาเนี่ยมันไม่ง่ายต้องเรียนให้ได้ทีนะถ้าเรียนไม่ใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะขี่กันเขาขี่กันแล้วถ้าเขาไม่กรอบขุดไม่ออก ต้องใจเย็นครับลิ้นหมาใจร้อนไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะดูเนื้อเขาว่าเนื้อเขาเนี่ยจะดูว่ามันน้ำมันเดือดที่เนื้อเขาเยอะไหมถ้าเดือดที่เนื้อเขาเยอะเกินไปแสดงว่าเนื้อเขายังไม่สุกยังไม่เกรียมได้ที่ ถ้าเขาเริ่มน้อยลงน้ำมันเริ่มเดือดที่ตัวเขาน้อยลงนั่นแสดงว่าใช้ได้แล้วฟองที่ตัวเขาเนี่ยเห็นไหมมันจะเดือด ๆ ร้านก็ดูบ้านๆธรรมดาเลยนะ ไม่ได้มีอะไร มัน ๆ ใช่ แต่เป็นร้านที่กินแล้วจ ถึงจะดูไม่ได้แบบใหญ่โตนะ แต่เหมือนความใส่ใจในการที่หาอาหารทะเลมาขายเนี่ย แกก็รู้ดี ต้องบอกว่าแกก็เป็นเซียนของแกเนาะใช่ หอยแมงภู่ตากแดด อันนั้นชอบเลยชอบมาก พูดแดดเดียว ลูกแกบอกทำเองนะ ครับ อันนี้เป็นคนไม่กินเมนูนี้เลย อือฮึ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นคาว แต่คนสเปนน่ะแต่คนสเปน แต่แกทำอร่อยๆ ไม่แต่คนสเปนมันจะมีหอยแบบเนี้ย อืม แล้วมันอยู่ในกระป๋องเลยเว้ย ใช่ ใช่ แล้วแกะออกมาแล้วให้เรากินจากกระป๋อง แจกไปซื้ อ่ะ อให้กิน ให้กินจากกระป๋องอ่ะ ปุ้มปุ้ยก็มี เอาจริง หักคิวกำลังสเปนอยู่ปุ้มปุ้ยเลยอ่ะ เป็นปุ้มปอย ใช่ ฉันน่ะนะได้เรียนจากคุณลุงเนี่ยไม่ใช่รสชาติอย่างเดียวนะ แกสอนลูกแกสังเกตไหมว่าแกจะเป็นเหมือนดาวฤกษ์แล้วจะมี รอบๆแก คุณป้าแล้วก็มีลูก ดาวบริวาร แล้วก็มีหลาน ดวบริวร เขาสอนอย่างเงี้ยเขาสอนบอกว่าให้ถ่ายความรู้ไปซะ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการให้ลูกเขาอะร่ำรวย เขาบอกว่าอยากให้ช่วยตัวเองได้ แล้วอยากให้อยู่แบบเนี้ยอยู่สงบแล้วก็ทำงานพี่น้อง แล้วก็เขาเรียกอะไรไม่ไปโกงกินใคร ไม่ต้องไปยืมเงินใคร ซึ่งคำสอนของแกเนี่ยจริงๆแล้วมันพอดีอะ
กับการทำร้านอาหารที่ไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบตะเกียกตะกายเกิน ตีไห่ฮงตีเนี่ยเป็นชื่อเล่นของคุณลุงไห่ฮงเนี่ยแกบอกว่าอะไรนะเป็นมณฑล เมื ไห่ อง ฮงที่เมืองจีน น้องที่ชื่อน้องอิ๋วอ่ะเจ้าอิ๋วเนี่ยที่เป็นทายาทรุ่นต่อไปกับน้องชายเขาแล้วเขามีพี่สาวคนนึงแล้วหลานๆก็มาทำเกี๊ยวปลาทอด 3 เจน เขาก็บอกว่าพ่อเขาสอนแบบเนี้ยว่าเอาเรียนให้สุด ถ้าขยันแล้วเก่งไปให้สุด แต่ถ้าไม่เก่ง หรือว่าเบื่อแล้วให้กลับมาทำ ทำ เกี๊ ลู ย ก ว ชิ้นปลาเกี๊ยวปลาเหมือนเดิม อยากไปโลดแล่นในที่ไหนที่สนใจไป แต่ว่าวันหนึ่งไม่มีอะไรทำสิ่งเนี้ยหาเลี้ยงชีพได้ ทำไมถึงอยากให้ลูกหลานทำเกี๊ยวปลา มันก็ต้องมีคนต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะมันได้ไม่กระจายไงอยู่ในครอบครัวไงเนี่ยขนาดลูกชายทำงานเลิกงานก็พาลูกพาเมียมาช่วย มันก็ต้องมีคนต่อสืบเนื่องอยู่คนหนึ่งอ่ะ อ๋อ จะมาไอ้ที่เรียนสูงอันนั้นก็ไปทำงานเนี่ย เชิญเรียนหรือไม่ก็เชิญมาทำเกี๊ยวปลาใช่ไหม ใช่ เชิญแค่2แบบ ถ้าคุณไม่ได้อยากทำเกี๊ยวคุณก็ต้องตั้งใจเรียน แล้วเชื่อไหมแกไม่มีลูกน้องสักคน เพราะอะไร ความลับองค์กร ความลับองค์กร การหวงสูตรไม่ผิด เพราะว่าเขาทำกินได้ทั้งตระกูล คือในยุคหนึ่งอะเนาะมันเป็นสิ่งที่ทำมาหากิน แต่คิดว่าเกี๊ยวปลาเนี่ยไม่ถ่ายสูตรทำไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันไม่ใช่อาหารที่รู้จักอ่ะแต่มันเป็นของไม่เคยเห็นนะเคยเห็นหรอแล้วมันก็ไม่มีดีไซน์อะไรที่บอกเราเลยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่กรุงเทพใช้หรือร้านก๋วยเตี๋ยวจันทบุรี มัน ใช้ มาไม่ถึงหรอก เพราะว่าแกทำได้วันเท่าไหร่เอง ไม่แสดงว่ามันเป็น แกทำวัน ข ละ อง 3-6 มันเป็นของที่มัน ของพิเศษของคนโลคอล มันไม่ได้เมนสตรีมอ่ะ เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวนะ แต่เขาอะมาทำพวกลูกชิ้นปลาต่างๆเนี่ย4-5 ชนิด แล้วอันเนี้ยโด่งดังสุด ก็หนูเห็นว่าที่นั่งอยู่ไม่ได้ซื้อไปขายได้เยอะนะ ซื้อไปกินแต่ซื้อที กินอะ 10 ถุง 10 โล นะ10 โล เพราะว่าคิวมันยาว คิวยาวล่วงหน้า 2 เดือนนะครับ คือต้องคิดอยากกินเป็นเดือนอ่ะ ไม่แต่ถ้าอย่างบางคนอ่ะเขามาเอาเนี่ยเขาก็จะสั่งต่อเขาสั่งต่อกว่าจะได้ของกับของที่เอาไปก็จะหมดแล้วนั่นแหละ คือคนที่เราเจอเนี่ยนะมีคนหนึ่งสั่งตั้งแต่มกราได้กินเมษา แล้วสั่งต่อ 4 แล้วก็ เดือน สั่งต่อเลย มั แล้ว นมี ก็ ช่ว เอา ง ทั้งหมดเนี่ย ของขาด ไปฟรีซ ทำทุกวันน่ะ เหรอ สมัยก่อนเลิกตอนตี 4 กว่า เลิกตี ตี 4 ตี 4ได้ข่าวว่าแต่ก่อนมีคนมายืนซื้อหน้าบ้านเลยเหรอ 5 มา แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ขายหน้าบ้านแล้วยิง มันคนสั่งเยอะ ยิงหรือเปล่า ทำไม่ทัน ทำไม่ทัน อย่าว่าแต่หยุดเดือนหนึงนะ ไปเที่ยว 2 วัน แล้วก็ลงโพสต์ว่าไปเที่ยว พอโพสต์ถึงสั่งเกี๊ยวบอกเปล่า มีงานทำแต่กูอยากเที่ยว ใช่ไหมพอเห็นว่าไปเที่ยวโพสต์เที่ยวนะโอ้โหสั่งเกี๊ยวบอกงานมีทำเยอะแต่กูอยากเที่ยว อ๋อ คนที่ไม่ให้เที่ยวเนี่ยคือลูกค้า ใช่ลูกค้า อืม ดีเฮลตอนนี้มี 4 เจน นี่โอ้โหดีใจ ใช่ไหม แทน ครับ เขาอะ อ่าฮะ แล้วเธอไปนั่งดูตอนหลานๆเขาทำดิ 4 มันคือ จ เด็กมันมีความ แต่เห สุ ลื ข อ อะ ทำอยู่3 เจน ทำงานตั้งแต่4 โมงครึ่งถึงตี 2นะคะ
มันเป็น Product เดียวที่คนเดียวทำในประเทศไทยเลยมั้ง ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แล้วดูจากลูกค้าแล้วแฮปปี้แทน แล้ว เขาเนาะเรานึกไม่ออกว่าเราเอาของแกไปกินตอนไหนในชีวิตอ่ะคือเขาบอกไปกินแก้มเหล้ากินแบบกินกับแก้มอ่ะ แล้วเขาบอกสมัยก่อนน่ะที่ไม่ได้ผลิตอย่างเงี้ยก็ต่อคิวตั้งแต่บ้านแกจนถึงปากซอย ซึ่งเดินลึกนะ น่าจะมี ขายตอนกี่โมงรู้ป่ะขายตอน3 ทุ่ม น่าจะมี100 เมตรได้นะจากปากซอยมาถึงบ้าน ขาย แก ชั่วโมง นี่ เดียวนะ3 ทุ่มถึง4 ทุ่ม แล้วหมด ต่อคิว หลังจากนั้นออเดอร์อะมันยาว 2 เดือนเขาก็เลยบอกทุกคนอย่ามา ต้องจอง คิดว่ามันเป็นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูเป็นตัวอย่างเนาะมันเหมือนกับมันมีความสุขเล็กๆน้อยๆอยู่ในวงสนทนาเขาอะรู้สึกว่าเขางุงงิงกันอะนะเขาไม่มีการด่ากันนะ เขาคุยกันกิ๊ก ใช่ เป็นครอบครัว รู้สึกว่าบรรยากาศดี แล้วก็แฮปปี้แทนเขาว่าถ้าคุณลุงจะไม่อยู่วันหนึ่งอะก็ลูกหลานเขามีอาชีพแล้วแล้วก็เอาไว้ได้หมด ไปจนถึงเจน 4 แล้วอะเท่าแก่หวด เฮียหวด เฮียหวด ข้าวต้มเฮียหวด ข้าวต้ม นะฮะเดินไป160 เมตร จริงๆ แล้วเราอาจจะเกือบไม่ได้มาที่นี่แหละ แต่เราไปถามน้องที่ชื่อโตเต๋อะที่เขาดูมิวเซียมอันหนึ่งที่ท่าฉลอมอะคำถามของเราที่โยนไว้คือว่า เราอยากจะหาแบบเขาเรียกฮีโร่สักอันหนึ่งปรากฏว่าก็เลยคำถามคือในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในท่าฉลอมอะแล้วอยากจะคงไว้ซึ่งรสชาติหนึ่งที่ไม่อยากให้หายไปจากท่าฉลอมเลยอะช่วยบอกพี่หน่อยสัก3 อันแล้วค่อยๆเลือกเหลืออันเดียวเขาก็พูดถึงอะไรนะปลายี่สุนหรือปลายี่สก อ๋อยี่สกนะฮะพูดถึงยี่ สักอย่างที่ดังมากอ่ะอันนั้น1แล้วก็เขาพูดถึงอะไรอีกอันนึงแล้วเขาก็บอกหรือเท่าแก่หวดข้าวต้มเราก็บอกว่าต้องอย่าคิดเยอะนะถ้าอันไหนที่มันใช่ต้องแบบคิดเร็วๆเขาบอกว่าเท่าแก่หวดเราก็เลยเรียนรู้ว่าโหของจริงนี่นาอะไรเงี้ย เป็นร้านที่แปลกมาก เป็นร้านข้าวต้ม ขายเช้า แต่ว่าเป็นข้าวต้มที่เปิดขายตั้งแต่6 โมงเช้า ใช่ ปิด4 โมงเย็น เราก็งงนึกว่าร้านข้าวต้มมันต้องไปกินเย็นๆหรือเปล่า และมีขาหมู และมี ขาหมูน้ำแดง ขาหมูน้ำแดง ถ้าเข้าไปอยู่ในครัว ดันมีเตาหนึ่งแล้วก็มีฝาที่ปิดแบบเนี้ยฝาเหมือนฝาที่นึ่งอะไรทุกอย่าง นึ่งเป็นซึ้งเป็น ปรา ซึ้ง กฏว่า ลักษณะ เป็นขา ซึ้ง หมูน้ำแดง ซึ่งพอถามแกแล้วแกนึ่งเช้า10 ขาเย็น10 ขานะเว้ยมันเยอะนะ 20 ขาเนี่ย แกขายดีนะ เห็นเงียบๆอย่างนั้นนะมีคนเดิน ตลอดเวลานะ ซื้ ตลอดเวลา ขี่มอเตอร์ไซค์มา แต่ ซื้ ซื้ อ อไปกิ ต น ลอด บ้าน เวลา เป็นขาประจำ แล้วก็มีปลาลิ้นหมา ปลาลิ้นต้มเค็ม อร่อย ซึ่งอันนี้ก็เบิกเนตรเราอีกเพราะว่าตอนไปดูประมูลไม่เก็ตประมูลอะไรกันเนี่ยไม่รู้จักเลยปลาลิ้นหมาไปทำอะไรเนี่ย แบนๆ ปรากฏว่า เล็ก พอไปร้านแกปรากฏว่าแกเอาลิ้นหมาไปทำต้มเค็ม แล้วอร่อยด้วยนะ อร่อย จริงๆแล้วปลาลิ้นหมาเนี่ยมันเป็นปกติเขาก็กินกัน แต่มันไปไม่ถึงกรุงเทพ ไปไม่ถึง พอไปกรุงเทพเนี่ยกลายเป็นของหายาก อือฮึ เรื่องกับไส้ผัดพริกสด ซึ่งไม่มีความเผ็ดเลยนะเขาจะมีไข่เจียวกระเทียม ก ด ระ อง เทียมดอง ก็รู้สึก เราเด็กๆ เราไม่เห็นนานมากแล้วอ่ะไม่เห็นคำนี้ไข่เจียวกระเทียมดองไม่เคยเห็น ก็ต้องสั่งแหละแล้วอร่อยแล้วลักษณะของเขามันเหมือนเขาเป็นครัวของชาวบ้าน ชาวบ้านจะกินอะไรก็มาสั่งแล้วก็ไป เพราะบางคนกินไอ้นี่กินข้าวหน้าเป็ด ข้าวกะเพราเป็ด ข้าวกะเพราเป็ด จริงๆแล้วแอบมีความคล้ายอาหารตามสั่ง
เก๊กฮวยเนี่ย เป็นร้านที่ต้องไป เป็นร้านที่ต้องไป แต่เป็นร้านเก่าแก่นะที่อยู่ ส ใต้ มัย สะ ก่อ พาน น เนี่ยคนมาแม่กลองจะแวะกินร้านนี้ แต่คนชื่อเก๊กฮวยอ่ะไม่อยู่แล้วอยู่แต่ลูกกับน้องสาวของคุณเก๊กฮวย แล้วแปลกนะเจนหนึ่งเขาคือคุณเก๊กฮวยใช่ไหมแล้วเขามีน้ำเก๊กฮวยขายนะซึ่งอร่อยด้วยนะเพราะว่าได้กลิ่นดอกเก๊กฮวยเจนสองเขาดันเป็นน้องสาวของคุณเก๊กฮวยเจนสามเป็นลูกของคุณเก๊กฮวยครอสอะแสดงว่าเขาอยู่กันแบบเหนียวแน่นอะ ญาติพี่น้อง แล้วยุ้ยก็แลเหมือนจะเป็นรัชทายาทได้ดี คือเอาอยู่ แล้วเขาก็มีน้ำปลาอะไรคือขายเราที่มันเป็นของโลโก้อะ เขาเลือกใช้พวกส่วนประกอบมากกว่า เพราะดูเขามีความภูมิใจอีกแล้วนะ ก็คือกะปิที่เขาใช้เป็นกะปิคองโคนที่เป็นกะปิแท้ซึ่งเขา แต่เขาสั่งทำพิเศษ ใส่แต่กุ้ง นี่แหละเขาไม่ได้บังสูตรอะไรแต่ว่ากะ สั่ง ปิ ทำพิเศษ ถ้าเราไปซื้อกะปิคองโคนจะไม่เหมือนคองโคนของ ไปหา เขา ซื้อไม่ได้หรอกนะแต่เขามีขาย น้ำปลาก็เหมือนกันตราหอยปุกนะครับมี แต่ หอย เขาจะไม่ได้ใช้ ปุ เบอร์หนึ่ง เดียว หอยกระปุกเขาทำมามันไม่เค็มอะ ค่ะ มันเป็นโรงเล็กๆอะ อ๋อ อยู่ที่ไหนคะโรงเขาอยู่ที่ไหน แม่กลอง อยู่แม่กลองเนี่ยไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วมันจะหอมมากแล้วก็ เหรอคะ เพราะว่ามันจะใช้น้ำปลาเป็นปลาเยี่ยวเกี้ยอะไร ปลาอะไรนะ ปลาติดจังปลาเยี่ยวเกี้ยอะไรเนี่ยทำน้ำปลาเนี่ยมันจะหอม อันนี้เป็นความลับองค์กรนะเนี่ย ส่วนมากทุกคนเลยใช้น้ำปลา ปลาผสม เนื่องจากรสมันไม่จัด มันเป็นความสนุกเนาะที่แบบว่าโอ้อย่างนี้นี่เอง เอาจริงเพราะว่าอย่างสมมติว่าเขาใช้กับน้ำปลาแบบเนี้ย that's why เขาต้องใช้น้ำปลามากช้อนกว่าเราเพราะว่าน้ำปลาเขาอ่อน น้ำปลาที่เนี่ยเป็นน้ำปลารสชาติเบาๆทั้งนั้นเลย เลยทำให้เวลาถ้าใส่น้ำตาลเข้าไปด้วยน้ำตาลจะมาก่อน ใช่ มันก็จะหวานนำนิดนึงซึ่งตอนที่เรามาทำอาหารลองเราใช้น้ำปลาแบบของเขามันต้องเบิ้ลนะครับ มันต้องเบิ้ล ใช่ คือ ใช่ ที่ใส่ไป มันยังไม่ถึงขนาดเบิ้ลแล้วบางทีก็ยังไม่พอเลยนะครับ จากปกติ แต่เรื่องแบบนี้ ที่า มันก็ทำให้พวกเราสนุกขึ้นนะ ร้านแดงนี่เป็นร้านหนึ่งที่แตกต่างจากทุกร้าน เพราะว่าเป็นมหกรรม แล้วเราคุยกับป้าอีทป้าอีทก็บอกว่าอ๋อทุกอย่างอยู่ที่ไฟ เทคนิคไฟ ปูเนื้อผัดต้นหอมค่ะ โอ้ ไฟของเขา พูดเลย ผมที่เห็นเนี่ยที่เนี่ยไฟแรงสุดเปิดที ตั้งแต่ นี้ เกิดมาที่เนี่ยไฟแรงจริงมือน่าจะไหม้อะ เพราะว่าต้องคุมไฟเป็น ต้องคุมไฟเต็ม มีจังหวะเร่งมีจังหวะหลีเพราะว่าที่เนี่ยเขาทำอาหารคล้ายๆกันนะเนื่องจากซีฟู้ดเนี่ยเป็นอาหารที่คนไม่ได้คนแล้วจะคาว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใช้วิธีคน แต่เขาจะใช้น้ำช่วย แล้วฝาหม้อ เสร็จแล้วก็ปิดฝา เสร็จแล้วก็เร่งไฟโหม แต่ไฟแรงมากอ่ะ แรงมาก เขาคือเปิด ฟู่แล้วเดี๋ยวสักพักก็ต้องเบาแล้วนะครับปรุงรสแล้วก็เดี๋ยวฟู่อีกแล้ว ถ้าเมื่อกี้เราไฟแรงหมดนะป่านนี้มันน้ำมันแห้งแล้วมันก็ไม่สุก
ปูผัดมันต้องดูถ้าสุกไปก็ไม่อร่อย แต่ละที่ถ้ามันมีเลเยอร์ที่ชัดเจนเนี่ยมันก็แค่ตรงนี้เตาทอด ตรงนี้เตาต้ม ตรงนี้ยำแต่ที่นี่แม่งเตาทอดแบบ5 เตา แต่ทอดไม่ทันไง ทอดไม่ทันเพราะว่าอันหนึงที่เขาทอดอ่ะมันคือแบบสัตว์ทะเลตัวใหญ่อ่ะเพราะฉะนั้นเขาเอาลงกระทะครั้งหนึ่งอ่ะต้องมีแบบ คงตัวเงี้ย ต้อง20 นาทีแล้วเขาเป็นร้านอาหารทะเลที่เน้นวัตถุดิบไซส์ใหญ่ ที่รสชาตินวลไม่จัด จะมาหากินแบบพริกอะไรอย่างเงี้ยลำบากนะ ผัดชาแบบปิดๆไม่มี คือร้านแดงต้องบอกว่ามหกรรมการกินอาหารทะเล อีกอันหนึงที่เด่นกว่าอาหารของร้าน เสียง โอ้โห เช็คเกอร์ค่ะ ไม่เชคเกอร์คือ สุ แบ ด บตลกว่าเป็นร้านอาหารที่เชคเกอร์มีไมโครโฟนอย่า แล้วเช็คเกอร์มีเคาน์เตอร์ส่วนตัวใหญ่นะ จะเท่ากับ ใหญ่ เท่ากับสเตชันของ ใหญ่ ครอบ กว่า ครัวเลย สเตชันเก็บเงิน ไหนไหนลองสมมุติเสียงเช็คเกอร์หน่อยสิ ไม่ต้องเป็นแกแล้วล่ะ ไม่ คุณ ใช่ ทำไม่ได้ไม่แกต้องทำว่าคุณจะทำได้ไง สุดอ่ะ ปลาหมึกผัดกระเทียมหอยรัดผัดชาปลาทูกระเทียม ปลาทูสาเสีย น้องนายกุ้งมะขามจานเล็กวาดคะต้มยำกระพงน้ำใสปลาหมึกผัดกระเทียมหอยรัดผัดชากะหล่ำผัด นอกจากเขาเป็นเช็คเกอร์แล้วเขายังเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์ด้วย ทำงานมาที่นี่แบบ 20 ปี 20 กว่าปี อันนี้เอาค่ะ ทำกับข้าวมาครึ่งข้อชีวิต 50 ปี ที่ร้านได้เปิดมา 50 ปี แต่ตั้งกับพ่อแม่นี่รู้สึกว่าจะนานกว่านั้นนะ เพราะพ่อแม่เราขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งนะขายแกงด้วยนะ ส้มตำด้วยนะ ซึ่งยกให้แกเป็นรีเจนต์เพราะว่าเอาจริงๆอะลองไปถามทุกคนเด็กยูจะชอบหรือไม่รู้อะยูมาสมุทรสงครามยูจะแนะนำคนว่าอะไรเขาอยู่1 ลิสต์ที่ต้องแนะนำให้คนอื่นรู้ว่ามากินแดง แล้วมันก็จะต้องมีดราม่านะ แดงเก่าแดงใหม่แดงพี่แดง มี น้อง 3-4 แดง แล้วก็ต้องมีการยัดเยียดดราม่านะเขาทะเลาะกันหรือเปล่าเลยไปถามพี่ป้าอีทมาแล้วก็บอกว่าโอ๊ยเขารักกันจะตาย จบดราม่าค่ะ จบดราม่าไม่มีดราม่านะคะไม่ดราม่า แล้วแกก็เป็นคนน่ารักมาก แล้วเขาสอนดีนะ ใช่ เขาสอนว่าอะไรนะ ให้เรา อย่าโมโห ให้ใจเย็น ให้ใจเย็น และให้อภัยคน ใช่ เวลาเราไปแต่ละร้านอ่ะเหมือนเราได้รู้สตอรี่เบื้องหลังรสชาติอาหารมันเป็นเรื่องบุคคล มันเป็นเรื่องวัตถุดิบมันเป็นอีกหลายๆเรื่อง เราต้องบอกด้วยว่าเราไม่ใช่นักรีวิว ซึ่งพอเราได้รู้มากขึ้นเนี่ยความซาบซึ้งในการกินอะ ใช่เลิฟสตอรี่มัน เออ เกิด มัน ขึ้น แบบมันมี หลาย มาก ตรง ขึ้นอ่ะมันไม่ได้จำเป็นต้องอร่อยแบบที่เห็นจาก เรา รีวิวอย่างเดียวนะ เราสนุกกับวัตถุดิบนะครับ เราสนุกกับวิธีการที่เขาทำ แล้วก็ความเป็นตัวตนของคนที่ทำให้เราได้กิน บางครั้ง อาหารของเขา ดูการเคลื่อนไหวของคนหนึ่งคนเนี่ยเราก็สามารถมีความสุขได้แล้วอะไม่ใช่รสชาติอย่างเดียว เคยอ่านหนังสือเราไม่ใช่ไหมซื้อหนังสือมาแล้วอ่านเสร็จ3 หน้าไม่ใช่ แล้วเคยอ่านหนังสือที่เปิดมาแล้วแบบวางไม่ลงไหมรู้สึกว่าเหล่านี้เป็นหนังสือที่เปิดแล้วอ่านวางไม่ลง แล้วบางทีก็รู้สึกว่าไปเจอคนที่เป็นมนุษย์สายพันธุ์เดียวกันที่มีวิธีคิดความชอบและอื่นๆไปในทิศทางแบบเดียวกัน ฉันไม่ใช่คนเดียวที่จริงจังสินะมีคุณลุงที่ทำมาก่อนแล้วก็ทานจริงจังเบอร์นี้เลยเหรออะไรเงี้ย อย่านึกว่าเขาจริงจังคนเดียวนะคะ มีคนอื่นอีก มีคนอื่นอีกมากมายค่ะ การจับตะบวยมือนิ่งๆ ตะบวยเบอร์ 16 แล้วโป๊ะลงไปในน้ำปลาเนี่ย
เราจะเอาไปปฏิบัติบางเรื่องเลย มีสโลว์ไหมน่ะโอ้ มีแบบช่วงนี้นะ ช่วงสั้นตรงวัดอะ สุดอ่ะ ช่วงช่างใจอะ แล้วก็รสชาติที่นี่ไม่ได้จัดจ้านปี๊ดเท่าที่กินนะครับจะเป็นลักษณะว่าทานสบายๆนวลๆนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ทานได้ ใช่ถ้ามองสมุทรสงครามเนี่ยมองว่ามันเป็นรสชาติของรสมือ รสมือ ของแต่ละคนที่มีติดตัวมาจากการรู้จักและใช้วัตถุดิบในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยส่วนสมุทรสาครเนี่ยน่าจะมาจากเป็นชุมชนชาวจีนมาก่อนกลิ่นอายจะไปในโซนที่เป็นแบบเบาๆสบายๆมากกว่า ทุกร้านก็จะมีเขาเรียกอะไรมีวิธีคิดแบบเดียวกันก็คือของไม่สดไม่ขายลูกค้าไม่สามารถเอาของไม่ดีให้ลูกค้ากินได้ เขากลัวลูกค้าไม่กลับมา